วัสดีครับเพื่อนๆเจอกันในวันฝนพรำนะครับวันนี้วันพุธที่5ถ้าจำไม่ผิดเนาะวันพุธที่5กันยา2562เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนยังตกนะครับในพื้นที่จังหวัดยโสธรหลังจากที่พายุโพดุลออกไปแล้วก็ยังมีพายุทากิจินะครับเข้ามาติดกันนะครับสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องชาวอีสานตอนนี้น้ำท่วมกันทั่วไปแต่พื้นที่ตรงนี้ไม่ท่วมนะครับเราก็เลยพามาว่างๆนะครับพามาชมสวนในระหว่างที่ฝนตกนะครับพายุเข้านะครับพายุโพดุลเข้าต้นอ้อยในสวนนี่ล้มละเลนราดนะฮะต้องมีการผูกเชือกไว้อ้อยนี่เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50อ้อยคันน้ำกำลังโตอายุได้ประมาณ6 เดือนเราปลูกแซมด้วยฝรั่งกิมจูนะครับก็กำลังทำการขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งปลูกค่อนข้างจะติดกันนิดหนึ่งพื้นที่เราจำกัดอันนี้ต้องโยงปลูกไว้กับกำแพงเลยหลังจากพายุเข้าแล้วก็ระเนระนาดนะครับบางส่วนเราก็ฝรั่งกิมจูบางส่วนเราก็ห่อก็มีเริ่มห่อแล้วนะครับอายุก็ประมาณ7 เดือนละขยายพันธุ์ส่วนเราก็อ้อยอันนี้เอ็นเหมือนกันระเนระนาดเลยเราก็มีการทดลองขยายพันธุ์ในส่วนข้างลำต้นที่กำลังจะแตกตาเราก็ลองทำการเราเรียกว่าตอนเราก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเอาดินมาใส่ในถ้วยพลาสติกแล้วก็ให้รากเขางอกนะครับแล้วก็ค่อยเฉือนไปปลูกแต่ต้นแม่ก็ยังอยู่ได้ยอดได้ตาไปปลูกได้รากก็ลองทดลองดูพื้นที่เล็กๆที่ท่านเห็นที่เป็นกองปุ๋ยพื้นที่ก็สุดเท่าที่เห็นด้านหลังเป็นต้นไม้เป็นต้นมะม่วงนะครับแค่นั้นเองกองปุ๋ยมีห่อฝรั่งก็ห่อตอนก็ตอนปุ๋ยที่เราใช้เป็นปุ๋ยหมักเองนะครับภาพในสวนก็อย่างที่เห็นครับอ้อยก็งามนะครับแต่ก็โดนพายุก็ไปชมกองปุ๋ยนะก็ใช้กากอ้อยที่เราคั้นน้ำแล้วมารวมกันกับใบไม้ใบหญ้าเศษไม้เศษหญ้าในสวนของเราก็เพื่อเป็นอาหารให้ต้นอ้อยต่อไปนะในสวนเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับหญ้าเศษหญ้าเศษวัชพืชเราก็มาทำปุ๋ยนะเศษอาหารเราก็ทำปุ๋ยเนาะจะเห็นอันนั้นจะเป็นถังปุ๋ยนะถังปุ๋ยตอนนี้เปิดให้รับน้ำฝนเต็มที่พื้นที่มีแค่นี้ก็ปลูกหลายอย่างรวมกันมีใบกะเพราก็มีนะมีมะเขือเปราะงามมั่งไม่งามมั่งนะก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
มันจะเห็นต้นกล้วยนี่ก็จะเป็นถั่วปูก็ได้กินไปหลายรอบแล้วมีบ่อปลาดุกเราก็เลี้ยงไว้แค่ติดไฟล่อแมลงให้กินแมลงนะครับไม่ได้เลี้ยงไว้รับประทานเราก็ใช้น้ำในบ่อปลาดุกมาหมักปุ๋ยมาลดต้นไม้นี่เป็นต้นมะเขือเปราะจะไม่ดกมากมายแต่ก็ได้กินไม่ขาดนะครับได้กินตลอดอันนี้ก็เฉยแฉะน่าดูนะครับอันนี้เป็นพื้นที่รั้วข้างบ้านพื้นที่เล็กๆครับ10 เมตรคูณ10 เมตรเท่านั้นพายุเข้าก็ล้มระเนระนาดนะครับต้นมะละกอล้มพื้นที่แค่นี้ก็พยายามจัดสรรมะละกอกำลังออกดอกตูมนะครับเห็นไหมครับฝรั่งกำลังออกดอกเราก็ทดลองถือว่าเป็นห้องทดลองว่าฝรั่งกิมจูกับอ้อยจะปลูกด้วยกันได้ไหมจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมก่อนที่เราจะขยายไปแปลงใหญ่กว่าเดิมก็ลองทดลองดูก่อนอ้อยก็อายุประมาณ7 เดือนละ6-7 เดือนก็จริงกำลังงามแล้วครับแต่ว่าพายุมาก็จะเห็นตามสภาพเนี่ยครับก็ระเนระนาดต้องมีการยึดโยงไว้ใช้เชือกยึดโยงไว้ไม่ให้ล้มต้นมะละกอก็ล้มไปแล้ว2 ต้น 3 ต้นก็เดี๋ยวคิดว่าหลังจากหมดฝนรอบนี้พายุไปรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะบูรณะสักหน่อยนะครับจัดการทำความสะอาดถอนหญ้าอันนี้เป็นต้นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับต้นเดียวของสวนกำลังงามปลูกเมื่อช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับประมาณเดือนมีนาต้นเดือนมีนาก็กำลังเติบโตทีเดียวเลยปุ๋ยที่เราใช้สังเกตดูนะครับก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักของเราเองนี่แหละนะครับเศษพืชเศษวัชพืชนะครับกากอ้อยแกบมูลสัตว์แต่เดี๋ยวต่อไปเราก็จะลองไม่หมักโดยไม่ใช้มูลสัตว์เราจะลองหมักโดยไม่ใช้มูลสัตว์ว่าปุ๋ยออกมาจะเป็นยังไงนะครับเราจะใช้ได้ผลจริงไหมต้นไม้จะงามไหมตอนนี้เราก็การตอนกิ่งต้นฝรั่งไว้เยอะพอสมควรครับเดี๋ยวก็จะขยายเพิ่มอีกในส่วนที่ห่อได้ก็ห่อดูรูปหน่อยยังเล็กอยู่ลูกยังเล็กอยู่ดูต้นนี้ลูกเป็นยังไงนี่เราปลูกโดยไม่ใช้เคมีเลยนะครับปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้
เอาผิวอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะแต่ก็เป็นอินทรีย์ล้วนๆนะครับสีล้วนๆผิวไม่ค่อยสวยเพิ่งจะอายุไม่เยอะครับเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันมะละกอช่วงนี้เฉยแฉะนะครับต้นไม้ก็เขียวชอุ่มแต่ว่าอาจจะดูแลยากสักนิดหนึ่งอ้อยสุพรรณบุรี50เป็นโลกตรงนี้ครับเดี๋ยววันนี้ให้ชมเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ชมกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับสวัสดีครับ